ื่อหนูน้อยหลับสนิทแม่เรียกยังไงก็ไม่ยอมตื่นแต่มีสิ่งเดียวที่ทำให้ลูกตื่นได้คือเพลงนี้เพลงเดียวเท่านั้นแค่ได้ยินเสียงระฆังก็รีบเด้งขึ้นมายืนตัวตรงหน้าเอ็นดูจนกลายเป็นไวรัลดังแบบไม่รู้ตัวทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวบอกนี่คือที่มาของคำว่ารักชาติยิ่งชีพอนาคตน้องไม่นายกก็นายพลล่ะค่ะเดี๋ยวที่ปลุกลูกด้วยเพลงชาติเราไปดูบ้านอื่นกันบ้างบอกเลยว่ารุ่นนี้ต้องปลุกด้วยเพลงชาติอย่างเดียวเหมือนที่น้องผู้หญิงคนนี้หลับสบายอยู่ในกลีบเมฆแต่พอได้ยินเสียงเพลงชาติตัวก็เด้งขึ้นมายืนตรงอย่างอัตโนมัติแม้ตายังลืมไม่ค่อยขึ้นแต่ยืนนิ่งจนจบเพลงนะหรือจะเป็นหนูน้อยคนนี้กำลังนอนขดตัวสบายใจเชิบแต่เพลงชาติขึ้นปุ๊บม้วนตัวลุกขึ้นทันทีไม่มีอิดออดด้านน้องคนนี้ก็ไม่หน่อยหน้าถึงจะป่วยอยู่ในชุดโรงพยาบาลแต่ด้วยความรู้ทหารได้ยินเพลงชาติตอนเช้าแล้วก็ต้องลุกขึ้นยืนตรงตะเบะทำความเคารพหลับลึกแค่ไหนไม่ใช่ปัญหาเลยจริงๆมาดูรุ่นเล็กลงกว่าเดิมกันบ้างน้องคนนี้ก็ยืนทั้งผ้าห่มเลยจ้าแต่พอเพลงชาติจบก็ล้มตัวลงนอนที่เดิมทันทีเรียกได้ว่าวัยรุ่นฟันน้ำนมวินัยเป๊ะกันมากๆความรักชาติไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็สวยงามเสมอไปดูฝั่งน้องหมากันบ้างนี่ก็รู้เลยไทยแท้แน่นอนเพลงชาติขึ้นปุ๊บเจ้าสีขาก็ยืนตัวตรงแถมยังส่งเสียงราวกับร้องเพลงตามด้วยเก่งไปอีกรุ่นเล็กรุ่นตูบดูกันไปแล้วไปดูฝั่งรุ่นใหญ่กันบ้างงานนี้บี้เดอะสกาก็ไม่พลาดที่จะคัฟเวอร์น้องต้นคลิปบอกเล่นกับเพื่อนจนเหนื่อยหลับไปตั้งแต่บ่าย 3:35 สิ่งเดียวที่ทำให้ตื่นได้คือเพลงนี้เพลงเดียวฉากจบยังพีคเลยแต่คุณพี่ท่านนี้ดูเหมือนเพลงอะไรก็จะเอาไม่อยู่เพลงชาติก็แล้วท่าทองสาวก็แล้วสงสัยจะง่วงจัดงั้นคงต้องเจอเพลงชาติเวอร์ชันประสานเสียงของน้องๆกลุ่มนี้กันบ้างแข่งกันตะเบงเสียงดังกึกก้องใครดังกว่าผมไม่ยอมไม่เป็นนักเรียนแล้วจะเป็นนักร้องแทนซึ่งเพลงชาติไทยของเรานั้นเป็นเอกลักษณ์ดังไกลถึงต่างประเทศฝรั่งเอาไปเล่นกับเครื่องดนตรีโลไทยฮัลโหลกลายเป็นเพลงชาติในเวอร์ชันใหม่ที่ทำนองเพาะไปอีกแบบและนี่ก็คือชมหน้าเจ้าของเสียงในตำนานที่เรามักจะได้ยินกันในทุก8โมงเช้าและ6โมงเย็นนั่นเองโทรทัศน์และเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์